อันทับมันเด้อันนี้แม่น่าจะคม Okay. What's your name? Name. Lun. Lun. Pet. Pet. Yeah. Som. Som. Bang. They are going fishing without a fishing rod. Pet ka mong me. This is their tool. So almost like a spear gun. I don't know what this is, but the guys said I can eat it, so let me give it a try. We're taking a break. Very simple house. Obviously there's no electricity here, and I assume no running water either. Oh, very good. Okay. Very good. ตายตรงไปทองยากมาก
ยังเปลี่ยนยังท่าขี้เลยตัวตา Okay, ขอบใจ กามขึ้นเผ็ดนี่กามขึ้น Okay. They're getting ready to make fire and have lunch. I don't know what it's making. I wonder what this is. กัดมีกันหน่อยนี่ลวก Can you smell it? บ้านเลยเนาะ เจ้าได้เฮ็ดมันบ่ You? เย่ Very good, very good. Wow. นี่ see what this เอา guy's กูด doing. เสื้อพื้นเหรอ นี่เอาไม้คูดคิดนั่นนี่ Wow, this is awesome. กำต้นกำคิดบันนี้เนี่ยมันเที่ยง ราคาเลย Hi, another shot of whiskey. Very good. Good whiskey. มักเล่าเขา Yeah. Good, good. ส้มคนบ่โอ้โดเอาเลยอาจ้าแบบ I've never experienced anything like this before. Everything's natural. They're making everything pretty much utilizing natural resources. ตายแล้ว They look like great friends. Yeah, they're just having so much fun and enjoying each other's นี่ company. นี่แล้ว Oh, I wonder what that is. ก็ดอกเจียนนั่นน่ะไอ้ตี ล้าง ตรงร้านนี่แหละ งามกูมดหรือตีปลากินละเพื่อนกินไว้เพื่อนที่เรา มงเทนิก้า Wow,
จำไหมเฮ็ดเป็นกุดแค่มันไม่ขึ้นมาเป็นนั้นกุดเกลือหายหมดตัวนั่นตกวงมือลุ่มใต้บักคัก This is amazing. แล้วนั่นนี่สิมีดมาดิดูนุ่นได้ Very good. Wow. เจ้าสิถ้าหอมอยู่ทุ่งมันสิบ่ออกมาตัวนี่ชาเก็บมาต้องกินมันแน่ Wow. This is really good. ใกล้กันครับเวลาเลยเฮ็ดบ้านก็มาจองดิฉันต่ออาทิตย์ก็มาที่ช่อง Twice a week. มีเมนดีไลน์ You meant July? ดีไลน์ Oh. ลาวก็ได้อันนี้ Oh. Chai. โอ้เพิ่มเกลือเลยเนาะเกลือพนวดลาบมันร้านไหนอีก Okay. เดินหลอดเลย Chai. ตัวจะข้ามผิวเสียเลย Okay. Okay. Go. Hello. Hey! We're heading back to Banna. What an awesome day. These are the tobacco leaves the guys are using to smoke cigarette. Cái vợ này thiệt. Đây là cái vợ thì. Kin. Gin. Ah, Kin no mai. okay. ประเภทโกส้มเป็นสัตว์เอง พร้อมไหมไม่พอดีอ่ะ ลวกครับเนี่ยเข้มขึ้นขาวเอง กินนานมากเกย นอนแล้ว พี่เล็ก ลูกบ่กินคู่กับปูน่ะมั้งน้ำแกงถั่วตีน ปุ้งเนาะมึงลงมาเบิ่งเลย เอาอันทับมันเด้อันนี้แม่น่าจะคม Okay. ค่อย อันนี้ เลย แม่ Ah, chai. Oh, hot. ห้อย Ooh, it's hot. ก็จะบูกระชาย แซ่บป่ะ แซ่บ Good. อันนี้ช็อกโกแลตนั่นชอบ ทำไม เหลือกับตีเอาบุ้งเยอะฝาเอฟเอาเข้าว้าวกินเนาะ ส้มต้นตะ I เป ate ล่า with them. กินข้าวเปล่า กินเขาเลย Eat this too? กิน Gin. กินคนยังเฮ็ด มันกินข้าวจุกันแม่ เฮาเป็นนายเฮาเลย กินแกงโหน่ Okay. ไปเจอสิ Sabaydi. มันจับไปเฮ็ดกัน 이거? นั่นน้ำ Okay. 갑자이. Bye bye.
ฝากภูเขาด้วย